มีลอยไว้ช่วงหัวค่ำครับเราก็ทำการปลูกไว้นะครับช่วงหัวค่ำปลาตัวใหญ่ตายเสียดายนะครับตัวใหญ่ตายเสียดายตัวใหญ่ตายเสียดายครับเก็บโลได้นี่เก็บโลได้ครับเสียดายจังครับเก็บโลได้ได้ตัวใหญ่ครับข้างหน้าเลยครับตายหมดราคาครับตัวใหญ่ด้วยครับแต่เพิ่งตายครับแต่ลักษณะตายใสอยู่ครับตายเนื้อยังนิ่มแข็งสำหรับวันนี้ครับ4 ตัวครับตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งครับแต่น่าจะเพิ่งตายครับเพราะว่าเนื้อยังดีๆอยู่ครับ